ปาฏิหาริย์ของพระธุดงค์การออกธุดงค์ของพระป่าหรือพระที่จาริกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรล้วนแล้วแต่จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจทั้งการเผชิญกับสัตว์ป่าที่ดุร้ายพูดผีวิญญาณและสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติซึ่งบางเรื่องราวก็คล้ายกับปาฏิหาริย์ที่ไม่สามารถจะอธิบายได้สมัยก่อนป่าดงพญาไฟซึ่งอยู่ใกล้กับชายแดนของประเทศเขมรเป็นที่หวาดหวั่นของผู้คนมากมายด้วยเป็นป่าดงดิบที่หนาทึบเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ชุกชุมไปด้วยไข้มาลาเรียหลายคนจะต้องเสียชีวิตไปด้วยไข้ป่าหรือสัตว์ป่านอกจากนั้นยังเชื่อกันว่ามีพูดผีวิญญาณรวมทั้งชาวบ้านที่มีเวทมนต์คาถาและเล่นขุนไสยกันมากมายสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีท่านออกเดินธุดงค์แต่เพียงลำพังอยู่ในป่าแห่งนี้เป็นเวลา15 ปีในช่วงนั้นท่านไม่ได้ศึกษาเวทมนต์คาถาอาคมใดๆเลยนอกจากบทสวดที่ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิซึ่งมีความหมายว่าข้าพเจ้าขอยึดมั่นพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งพระธรรมเป็นที่พึ่งและพระสงฆ์เป็นที่พึ่งพรรษาหนึ่งท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านออกเดินทางเข้าสู่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในดงพญาไฟซึ่งมีชาวบ้านอาศัยอยู่เพียงไม่มากนักท่านปักกรดอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านเมื่อชาวบ้านเห็นพระภิกษุธุดงค์มาจึงนำอาหารมาถวายตามกำลังของแต่ละคนวันหนึ่งมีชาวบ้านผู้หนึ่งชื่อนายผลนำอาหารมาถวายและเล่าว่าเขาเป็นผู้ฝึกเวทมนต์คาถาอาคมจนมีญาณแก่กล้าและมักจะทดสอบเวทมนต์คาถาอาคมกับพระภิกษุสงฆ์ที่เดินทางมาปักกรดณบริเวณนี้เป็นประจำครั้งนี้ก็เช่นกันนายผลส่งอำนาจของคุณไสยเข้ามาทำร้ายท่านเจ้าพระคุณสมเด็จทุกคืนเพื่อทดสอบดูว่าท่านจะมีวิชาอาคมที่แก่กล้าสามารถต่อสู้กับคุณไสยของตนได้หรือไม่โดยไม่ได้หวังจะทำร้ายให้เป็นบาปเป็นกรรมถึงตายนายผลทำคุณไสยใส่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จถึง7 วันเต็มๆทั้งปล่อยควายธนูปล่อยหนังควายปล่อยตะขาบตลอดจนพูดพรายเข้ามาทำร้ายแต่ก็ไม่สามารถจะทำร้ายท่านเจ้าพระคุณสมเด็จได้เลยจึงเข้ามากราบเพื่อสนทนาแลกเปลี่ยนความรู้กับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จบอกว่าตัวอาตมาเองไม่ได้ศึกษาเวทมนต์คาถาหรือคุณไสยใดๆทั้งสิ้นแต่นายผลไม่เชื่อหาว่าท่านโกหกเพราะหากว่าไม่มีของดีแล้วฉะไหนอำนาจคุณไสยเวทมนต์ดำจึงไม่สามารถทำร้ายท่านเจ้าพระคุณสมเด็จได้ซ้ำยังกลับมาเข้าตัวเขาซึ่งเป็นผู้ที่กระทำอีกด้วยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพยายามชี้แจงว่าท่านไม่มีวิชาเหล่านี้จริงๆเมื่ออาตมาจะนอนอาตมาจะสวดแต่คำว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิจนจิตสงบนิ่งแล้วแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายจากนั้นอาตมาก็จำวัดเป็นปกติเมื่อได้ฟังดังนั้นนายผลจึงได้ขอร้องให้ท่านหยุดสวดมนต์สัก1 คืนเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าการสวดมนต์เป็นเกราะคุ้มภัยหรือเป็นเพราะอำนาจเวทมนต์คาถาของตัวเองนั้นเสื่อมกันแน่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จรับปากและตกลงนายผลจึงลากลับไปครั้นเมื่อถึงเวลาพบค่ำท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็หลับไปโดยไม่ได้สวดมนต์ดังเช่นคืนอื่นๆท่านรู้สึกตัวอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้ยินเสียงกุกกุกกักกักท่านจึงตื่นขึ้นมาแล้วจุดเทียนดูแล้วก็พบว่ามีตะขาบตัวใหญ่ยาวเท่าขากำลังเลื้อยเข้ามาท่านรู้สึกตกใจจึงกล่าวคำสวดมนต์ตามสัญชาตญาณว่าพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิด้วยจิตที่ยึดมั่นในพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งเป็นเวลานานเท่าใดก็ไม่ทราบเสียงกุกกุกกักกักและตะขาบที่อยู่ข้างหน้าก็อันตรธานหายไปจากนั้นท่านจึงได้จำวัดเป็นปกติวันรุ่งขึ้นนายผลก็มาหาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพร้อมกับกล่าวว่าเมื่อคืนนี้ข้าพเจ้าได้ปล่อยตะขาบเข้าไปในกรดที่ท่านพำนักอยู่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จก็ตอบกลับไปว่าพอดีอาตมาตื่นขึ้นมาเห็นและก็ตกใจจึงได้สวดมนต์ภาวนา
และตะขาบตัวนั้นก็อันตรธานหายไปเมื่อนายผลได้ยินดังนั้นนายผลก็ยกมือพนมขึ้นแล้วกล่าวว่าบัดนี้ข้าพเจ้าเชื่อแล้วว่าอำนาจเวทมนต์คาถาและคุณไสยใดๆของข้าพเจ้ามิได้ทำร้ายท่านได้เพราะอำนาจแห่งการสวดมนต์ภาวนาเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆได้จริงอานิสงส์ของการสวดมนต์ด้วยจิตที่ตั้งมั่นในพระพุทธองค์ทำให้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีรอดพ้นจากพยันตรายและคุณไสยมนต์ดำได้ราวกับปาฏิหาริย์คำกล่าวของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จกล่าวไว้ว่าบุญทั้งสองข้อคือทานและศีลก็ยังสู้บุญจากการสวดมนต์ภาวนาไม่ได้คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจกันว่าการสวดมนต์ภาวนามีประโยชน์น้อยและเสียเวลามากแต่ความเป็นจริงแล้วการสวดมนต์ภาวนานั้นมีประโยชน์มากมายเพราะการสวดมนต์ภาวนาเป็นการกล่าวถึงคุณงามความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์การสวดมนต์ด้วยความตั้งใจจนจิตเป็นสมาธิและใช้สติพิจารณาจนเกิดปัญญาเห็นธรรมทำให้จิตบรรลุไปสู่นิพพานได้คำเทศนาของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีผีสมภารวัดร้างหลังอุปสมบทได้ไม่นานหลวงปู่ศุกร์เกษโรก็เริ่มออกธุดงค์บำเพ็ญเพียรตามป่าเขาหลายแห่งตลอดช่วงชีวิตแห่งการครองสมณะหลวงปู่ศุกร์มีประสบการณ์เผชิญกับวิญญาณมามากมายและนี่คือหนึ่งในเรื่องเล่าสืบต่อกันมาครั้งหนึ่งหลวงปู่ศุกร์ออกเดินจาริกธุดงค์ไปนมัสการพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเย็นวันหนึ่งระหว่างเดินทางกลับวัดปากคลองมะขามเท่าท่านพบวัดร้างแห่งหนึ่งซึ่งพิจารณาว่าเหมาะสมแก่การปักกรดจึงได้เดินเข้าไปในเขตธรณีสงฆ์บรรยากาศของวัดร้างแห่งนี้เงียบสงัดถึงแม้จะมีโบสถ์ศาลาการประเรียนและกุฏิพระครบถ้วนแต่อยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมผุพังเป็นอย่างมากไม่มีพระและเณรจำพรรษาเมื่อได้เห็นดังนี้หลวงปู่ศุกร์จึงแปลกใจระคนกับสงสัยว่าเหตุใดหนอวัดที่อยู่ไม่ไกลจากชุมชนแห่งนี้จึงขาดผู้มีจิตศรัทธามาอุปถากพระและเณรจนกลายเป็นวัดร้างได้เมื่อท่านเดินหาบริเวณที่จะพักอาศัยก็เห็นว่ามีระเบียงด้านหน้ากุฏิหลังใหญ่ดูกว้างขวางโล่งสบายเหมาะกับการปักกรดค้างแรมจึงวางเครื่องอัฐบริขารลงและปัดกวาดพื้นที่ให้สะอาดเพื่อปูอาสนะขณะที่หลวงปู่ปัดกวาดพื้นที่อยู่นั้นมีชาวบ้าน 2-3 คนเดินมาหาท่านคนที่อาวุโสที่สุดถามขึ้นมาว่าหลวงพ่อมาจากไหนขอรับพวกกระผมเห็นท่านเดินลัดตัดทุ่งมาที่นี่จึงรีบมาพบหลวงปู่ศุกร์ตอบว่าอาตมาไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรีมาจึงจะกลับวัดปากคลองมะขามเท่าคืนนี้คงต้องพักที่วัดนี้ชั่วคราวพวกโยมเป็นคนบ้านนี้กระมังใช่ครับกระผมเองอยู่เลยวัดนี้ไปไม่ไกลนักหลวงพ่อขอรับท่านมาพักอยู่ตรงระเบียงหน้ากุฏินี้เห็นทีจะไม่เหมาะสมกระมังขอรับทำไมล่ะโยมอาตมาเห็นว่าเป็นวัดร้างไม่มีใครดูแลจึงไม่ได้ขออนุญาตใครไม่ใช่เรื่องขออนุญาตหรือไม่อนุญาตหรอกขอรับแต่พวกกระผมเป็นห่วงหลวงพ่อกลัวว่าหลวงพ่อจะเจอเรื่องที่ไม่ดีไม่งามตอนกลางค่ำกลางคืนเรื่องไม่ดีไม่งามที่โยมว่านั้นคือเรื่องอะไรชายสูงวัยทำท่าอึดอัดก่อนจะกราบเรียนว่าผีที่นี่เฮี้ยนเหลือกำลังขอรับหลวงพ่อสาเหตุที่วัดนี้กลายเป็นวัดร้างก็เพราะผีดุกระผมเองเคยเป็นมัคคทายกวัดแห่งนี้รู้เรื่องนี้ดีครับแล้วอดีตมัคคทายกคนนี้ก็ได้เล่าให้หลวงปู่ฟังว่าเมื่อก่อนวัดนี้มีพระเณรจำพรรษาไม่เคยขาดชาวบ้านก็มาทำบุญทำทานกันอยู่สม่ำเสมอต่อมาสมภารเจ้าวัดมรณภาพลงยังไม่ทันได้หาสมภารรูปใหม่มาดูแลวัดผีสมภารก็ออกอาละวาดหลอกหลอนแทบทุกคืนชาวบ้านร่วมทำบุญแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลเท่าไหร่ผีสมภารก็ไม่ยอมไปผุดไปเกิดพระเณรต่างอกสั่นขวัญหายจึงได้ย้ายไปอยู่วัดอื่นกันหมดเคยมีพระใหม่ใจกล้าอาสามาช่วยบูรณะวัด
แต่ก็อยู่ไม่ได้พระใหม่ท่านนั้นอยู่ได้เพียงไม่กี่วันเท่านั้นก็ต้องย้ายออกไปเพราะโดนผีสมภารเล่นงานเอาหลวงปู่รับฟังเรื่องราวผีสมภารอย่างสงบเมื่อมคทายกกราบเรียนให้ท่านย้ายไปปักกรดนอกเขตวัดท่านก็กล่าวแต่เพียงว่าคงไม่เป็นไรเพราะท่านมาอาศัยเพียงแค่คืนเดียวแล้วก็จะไปผีสมภารคงไม่ทำอะไรเมื่อหลวงปู่ยืนยันเช่นนี้ชาวบ้านจึงจำต้องกราบลาท่านกลับไปเมื่อฟ้ามืดบรรยากาศในวัดยิ่งเงียบสงัดและวังเวงหลังจากที่หลวงปู่ไหว้พระและสวดมนต์ทำวัดเย็นตามกิจของท่านแล้วก็เข้ากรดเจริญสมาธิภาวนาจนกระทั่งเวลาดึกสงัดก็เกิดเสียงดังตึงตังขึ้นมาบานหน้าต่างของกุฏิหลังใหญ่กระแทกเปิดปิดดังสนั่นทั้งที่ประตูหน้าต่างลั่นกลอนปิดสนิทไม่มีลมพัดไหวหลวงปู่สุขจึงต้องลืมตาดูว่าเกิดอะไรขึ้นและทันใดนั้นก็มีร่างดำทะมึนของสมภารเจ้าวัดผุดขึ้นให้เห็นเด่นชัดมาทำไมผีสมภารพูดขึ้นด้วยเสียงแหบห้าวหลวงปู่สุขตอบว่าผมไปรุกขมูลมาขออาศัยนอนที่นี่สักคืนผีสมภารนิ่งฟังแล้วก็หายวับไปจากนั้นก็เกิดเสียงดังโครมครามสนั่นหวั่นไหวในกุฏิไม่ยอมหยุดคล้ายกับแสดงอิทธิฤทธิ์เพื่อขับไล่ท่านแต่หลวงปู่กลับไม่ได้หวั่นไหวและยิ่งไปกว่านั้นท่านยังสงสารและเวทนาต่อดวงวิญญาณมิจฉาทิฐิที่ยังหลงวนเวียนอยู่ในสถานที่แห่งนี้จนไม่ยอมไปผุดไปเกิดทั้งที่เคยบวชเรียนในพระพุทธศาสนาจนถึงขั้นได้เป็นสมภารเจ้าวัดหลวงปู่สุขจึงสำรวมจิตแผ่เมตตาให้แต่เสียงสนั่นหวั่นไหวในกุฏิก็ยังไม่ยอมหยุดท่านจึงสวดมนต์ให้อีกหลายบทผีสมภารก็ยังไม่รับรู้และมาปรากฏร่างยืนตระหง่านอยู่ตรงหน้ากรดแผดเสียงหัวเราะเย้ยหยันไม่กลัวหรอกมีคาถาอะไรก็ว่ามาสิหลวงปู่สุขเห็นว่าผีตนนี้ดื้อด้านถึงเพียงนี้จึงกล่าวออกมาดังๆว่าอนิจจาเอ๋ยไม่เคยเห็นผีตายหรือจะสู้ผีเป็นนะโมพุทธายะเมื่อสิ้นเสียงของท่านผีสมภารก็หายไปทันทีเสียงโครมครามใดๆก็เงียบสนิทวันรุ่งขึ้นอดีตมคทายกและชาวบ้านกลุ่มใหญ่ก็รีบมาที่วัดกันตั้งแต่เช้าเมื่อเห็นหลวงปู่สุขยังเป็นปกติต่างก็ดีใจและก็เข้ามากราบนมัสการถามว่าเมื่อคืนมีเหตุการณ์ร้ายๆเกิดขึ้นหรือไม่หลวงปู่สุขไม่ตอบท่านเพียงแต่ยิ้มพวกชาวบ้านจึงไม่กล้าถามต่อจากนั้นชาวบ้านก็นำภัตตาหารเช้ามาถวายและนิมนต์ให้ท่านพักที่นี่ต่อพวกเขาจะได้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศลกันท่านก็เมตตารับนิมนต์และพำนักอยู่ที่กุฏิร้างแห่งนี้5 คืนโดยที่ผีสมภารไม่ออกมาอาละวาดอีกเลยชาวบ้านแห่งนั้นขอร้องให้หลวงปู่สุขมาเป็นเจ้าอาวาสแห่งวัดนี้แต่ท่านไม่อาจรับความศรัทธาของญาติโยมได้เมื่อท่านเห็นว่าสมควรแก่เวลาแล้วท่านจึงเก็บอัฐบริขารและเดินทางต่อไปอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆนั้นไม่ใช่ทางหลุดพ้นมันคล้องอยู่ในโลกมันวุ่นวายเป็นทุกข์ทางที่ดีเราควรหาทางพ้นทุกข์ก็ต้องอาศัยเดินตามธรรมที่พระพุทธเจ้าวางไว้ให้คือศีลสมาธิปัญญานี่จึงจะพ้นทุกข์อย่างแน่นอนคำเทศของหลวงปู่สุขเกษโรวัดปากคลองมะขามเท่าการธุดงค์ของหลวงพ่อปานโสนันโทมีอยู่หลายวาระซึ่งทุกครั้งที่ท่านออกธุดงค์ท่านจะปฏิบัติตามธุดงควัตรและพระวินัยอย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเจออันตรายใดๆก็ยอมสละชีวิตโดยไม่เกรงกลัวความตายหลวงพ่อฤาษีลิงดำศิษย์เอกของหลวงพ่อปานเล่าว่าครั้งหนึ่งหลวงพ่อปานพร้อมด้วยพระผู้ติดตามอีก4 รูปออกธุดงค์จากอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยามุ่งหน้าไปยังพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีเมื่อเดินเข้ามาในเขตจังหวัดสระบุรีท่านเห็นป่าแห่งหนึ่งมีทุ่งกว้างว่างอยู่ประมาณ100 ไร่และเห็นหมู่บ้านที่อยู่ห่างไกลจากทุ่งนี้ไปประมาณ2 กิโลเมตรนับเป็นสถานที่ที่เหมาะแก่การปักกรดธุดงค์
หลวงพ่อปานจึงบอกให้พระในคณะปักกรดพักณทุ่งแห่งนี้ก่อนปักกรดท่านเลือกพื้นที่ที่เหมาะสมโดยเลือกบริเวณปากทางเดินออกจากป่าและมีแอ่งน้ำแห้งท่านจึงปักกรดตรงแอ่งน้ำนั้นชาวบ้านบริเวณชายป่าเห็นว่ามีพระมาปักกรดจึงต่างพากันนำน้ำดื่มมาถวายเมื่อพระฉันเสร็จชาวบ้านก็ขอร้องให้ท่านและคณะถอนกรดไปปักใกล้บ้านของพวกเขาเพราะป่าแห่งนี้มีช้างอาศัยอยู่1 โขลงและออกมาอาละวาดบริเวณทุ่งแห่งนี้อยู่เสมอพระที่มาปักกรดที่ทุ่งแห่งนี้ต้องตายเพราะช้างไปหลายรูปแล้วหลวงพ่อปานเคร่งครัดพระวินัยและธุดงควัตรมากท่านจึงยึดถือตามข้อปฏิบัติว่าหากปักกรดลงที่ไหนแล้วไม่ว่าจะเจออันตรายใดๆห้ามถอนกรดหนีเด็ดขาดจึงบอกชาวบ้านไปว่าเมื่อปักกรดแล้วถอนไม่ได้หรอกถ้ามีอันตรายก็ยอมเพราะเรามาเพื่อตายกับธรรมไม่ใช่มาแสวงหาสุขทางกายไม่ว่าชาวบ้านจะอ้อนวอนอย่างไรท่านก็ยืนยันว่าจะไม่ถอนกรดย้ายไปที่อื่นเมื่อถึงเวลาพลบค่ำชาวบ้านขอตัวกลับแต่ก็ยังห่วงคณะพระธุดงค์จึงบอกกับท่านว่าหากบังเอิญมีโขลงช้างออกมาจากป่าขอให้ท่านเคาะฝาบาทให้ดังๆพวกกระผมจะรีบมาช่วยเมื่อชาวบ้านกลับไปแล้วพระก็ต่างเข้าเจริญกรรมฐานคืนนั้นเป็นคืนข้างคืนพระจันทร์สว่างมากมองเห็นบริเวณโดยรอบได้ชัดเจนบรรยากาศในบริเวณนั้นเงียบเชียบเป็นปกติเมื่อจะเข้ากรรมฐานหลวงพ่อปานสั่งให้พระธุดงค์ทั้งหมดเจริญกรรมฐานว่าด้วยพรหมวิหาร4คือเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขาให้เป็นฌานและแผ่เมตตาไปทั่วจักรวาลแล้วจึงพิจารณาตามอารมณ์วิปัสสนาครั้นเมื่อถึงเวลา4 ทุ่มปรากฏว่ามีเสียงช้างโขลงใหญ่ออกมาจากป่าดังที่ชาวบ้านว่าไว้จริงๆโดยมีช้างตัวใหญ่งาสั้นที่เรียกกันว่าช้างสีดอออกมาเป็นตัวแรกช้างสีดอตัวนี้เดินตรงมาที่กรดของหลวงพ่อปานซึ่งเป็นกรดที่อยู่หน้าทางออกป่าพอดีแต่แทนที่ช้างจ่าโขลงตัวนี้จะเหยียบย่ำทำลายกรดเหมือนช้างป่าทั่วไปมันกลับยืนคร่อมกรดของหลวงพ่อปานเอาไว้ทำให้ช้างตัวอื่นที่เดินตามออกมาเดินเบียดเสียดหลบเจ้าช้างตัวใหญ่นี้ออกไปโดยไม่มีช้างตัวไหนสนใจกรดของท่านเลยช้างตัวแล้วตัวเล่าต่างเดินเบียดเจ้าสีดอออกไปตามทางแต่โดยดีจนมาถึงช้างตัวสุดท้ายที่ออกมาจากป่าท่าทางเป็นช้างเกเรที่ชาวบ้านเรียกกันว่าเจ้าเกเพราะงาของมันบิดเกอยู่ข้างหนึ่งเมื่อเจ้าเกเดินออกมายังทุ่งกว้างมันไม่เดินตรงไปยังป่าตรงข้ามเหมือนช้างตัวอื่นๆแต่เดินเหลียวซ้ายแลขวาจนมองเห็นกรดพระธุดงค์ที่ปักอยู่เป็นระยะและหันมาสนใจกรดของหลวงพ่อปานเจ้าเกมองกรดของท่านด้วยสายตาไม่เป็นมิตรแล้ววิ่งเข้าใส่เต็มแรงแต่พอวิ่งเข้ามาใกล้เจ้าช้างสีดอที่ยืนคร่อมกรดของท่านอยู่นั้นก็เหวี่ยงงวงอันยาวใหญ่ซัดไปที่เจ้าเกเต็มแรง3 ครั้งจนเจ้าเกหัวเกือบทิ่มดินแทนที่เจ้าเกจะเข็ดหลาบมันกลับตรงเข้ามาอีกช้างสีดอจ่าโขลงจึงใช้งวงจับงาเจ้าเกบิดเต็มกำลังจนเจ้าเกเสียหลักล้มลงอย่างแรงเจ้าเกนอนหมดแรงอยู่กับพื้นสักพักก็ลุกขึ้นเดินอย่างหงอยๆเดินไปยังป่าฝั่งตรงข้ามเมื่อเจ้าเกไปแล้วเจ้าสีดอจ่าโขลงก็เดินวนเวียนอยู่แถวกรดพระธุดงค์อยู่พักใหญ่เมื่อเห็นว่าไม่มีอันตรายแล้วก็หันมาทางกรดของหลวงพ่อปานแล้วก็คุกเข่าลงชูงวงขึ้นทำท่าเหมือนกับนั่งลงไหว้แล้วเดินตามโขลงช้างไปพอรุ่งเช้าชาวบ้านจึงรีบมากันตั้งแต่เช้าเมื่อเห็นพระธุดงค์ยังอยู่ดีต่างก็พากันเลื่อมใสขอให้ท่านอยู่ต่ออีก3 วันหลวงพ่อปานก็รับนิมนต์ตามนั้นและเมื่อถึงกำหนดที่หลวงพ่อปานและคณะต้องออกธุดงค์ไปจากที่แห่งนั้นชาวบ้านต่างขอเครื่องรางของขลังไว้ป้องกันอันตรายจากเจ้าเกหลวงพ่อปานจึงให้คาถาบทใหญ่และสำคัญที่สุดไว้คาถาบทนั้นคือพุทโธ
ซึ่งก่อนภาวนาขอให้ระลึกนึกถึงบารมีของพระพุทธเจ้าก่อนและแผ่เมตตาถึงเจ้าเกแสดงความเมตตาต่อกันและไม่เบียดเบียนกันแล้วจึงภาวนาคาถานี้นับจากนั้นท่านกลับมาปักกรดที่ทุ่งนี้เป็นประจำทุกปีชาวบ้านต่างพากันมาบอกว่าคาถาของท่านนั้นได้ผลเพราะตั้งแต่ใช้คาถาของท่านเจ้าเกไม่เคยมาอารวาสทำลายข้าวของและไล่แทงคนเหมือนเมื่อก่อนมันได้แต่เดินก้มหน้าก้มตาผ่านไปเฉยๆนั่นเป็นเพราะเมตตาบารมีของพระพุทธานุสติกรรมฐานที่ปราบเจ้าช้างจอมเกเรได้อย่างอยู่หมัดร่างกายของคนและสัตว์มันเป็นอนิจจังมีสภาพไม่เที่ยงเวลาอยู่ก็เป็นทุกข์แต่ในที่สุดก็เป็นอนัตตาคือตายใครบังคับบัญชาไม่ได้เวลาเผาศพอย่าตั้งหน้าตั้งตาเผาเขาเวลาเราไปเผาศพเราก็เผากิเลสในใจของเราเสียด้วยคำเทศของหลวงพ่อปานโสนันโทวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา